สวัสดีครับวันนี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับนะมาชวนทำนะครับที่วางแก้วนะที่วางแก้วเยตินะครับนะให้วางให้2 ใบคู่อย่างนี้นะครับนะโดยใช้อุปกรณ์ก็คือไม้นะครับนะเป็นไม้ลังนะครับนะจำนวน2 ชิ้นด้วยกันนะครับจำนวน3 ชิ้นสินะไม้ประกบข้างอีกอันหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันครับว่าทำง่ายๆทำไงนะครับอันนี้ผมต้องการที่30 เซนนะครับนะครับพอได้แล้วเราก็มาตัดไม้ตามขนาดที่ต้องการเลยครับโดยตัดให้เท่ากับอันเล็กนี้นะอันนี้มีอันใหญ่กับอันเล็กนะครับอันเล็กก็คืออันที่วางแก้วนะจากนั้นก็ทากาวนะครับอันนี้จะยึดด้วยกาวอย่างเดียวเลยนะครับถ้าใช้กาวลาเท็กซ์เนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
หลังจากเผาเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ลงแฉลกนะครับเพื่อเก็บงานเนื้อไม้อีกทีนึงแล้วก็รักษาเนื้อไม้ด้วยนะครับหลังจากลงแฉลกแล้วใครจะลงพวกยูริเทนพวกอะไรนะทับอีกทีนึงก็แล้วแต่นะครับคราวนี้ตากทิ้งไว้แห้งนะครับ